ครับมือนี้สิพามาหาเลาะใส่บ่วงดักหนูมาให้กับเป็นกันคู่น้องสาขวางแปลนไปเลยมาให้งามดีพี่น้องเด็ดอาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาบริยากให้กินไม่เด็ดเหมือนของแปลนเบิดหลังที่สองใส่ไว้พอได้ดุนได้ยามมือเสามันคุยเลยพี่น้องแปลนเบิดฝนตกใส่เมื่อคืนบ่ค่อยเห็นคลองปานใดทางเที่ยวมันบ่ค่อยเห็นที่ว่าไม้ก็ถือว่าเด็ดอยู่ก็บ่หลายดอกครับติดบ่หลังตรงนี้พุ่นใส่เบอร์14อยู่นะครับเคยใส่เบอร์11 12แล้วขาดแถวนี้มีแต่หนูผุกไงฝนตกเนาะฝนตกย่ำน้ำจนแห้งให้หน้าฝนยังมาตกกำลังไหม้เลยคือไหม้ละตาเขาปุ่นไหวแล้วเดี๋ยวพี่น้องเด้อขออนุญาตใส่ซะก่อนครับใส่มือเสาค่อยมายำมาลุ้นกันว่าสิมันหรือประมาณไม้ขางน้องสาเนี่ยครับมือเสายังมาลุ้นกันครับ
ครับใส่เรียบร้อยแล้วครับเลยใส่บวกประมาณ20หลังนี่จะพูดมาผิดมานครับเรือนเสาคอยมายามมาหลุนน้ำกันว่าสิมานหรือประมาณบรรยากาศครับผมอื่นจังมาหลุนกันเนาะว่าสิมานหรือประมาณสวัสดีครับสวัสดีตอนเสาๆเนาะพามาหายามบวงใส่อยู่นี่แปลนไปเลยของประมาณนี้บ่ฝนตกโอ้สูนน่าที่สูนนะเตะอยู่ลงดูดูตัวบ่โดนมึงเคว้งพี่น้องข้องเรียนแปลนเติดบ่ถือมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มานมานสิได้บ่ได้กลัวได้ออมอยู่บ่ฝนตกน้ำโหงไม่น่าเลยบ่อากาศยามมื้อเช้าสวยๆจักหน่อยห่วงหลังนี่คือหลุดมันจังซี่วะอ๋อหลังนี่ก็หลุดอยู่นี่เหยียบไปเลยเหยียบหลอดไปเลยบ่ถึกพยายามบวงครับบวง
ต้องใส่กันอยู่เดี๋ยวไปใส่วะนี่ห้อยแปลงเลยใส่เนาะบ้านเนาะแท้หลักเลยครับโอ้ยพี่น้องโอ้ยงูกำลังงามกำลังเป็นเบาครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาหนูกันนะครับ